คันซ่านนามีจริงนะขออยู่โสดดีกว่าเพราะอีหยังเพราะว่าบ่อยากพังเรื่องเดิมๆมื้อนี้ขอโทษขอโทษจะเด้อสิบ่เฮ็ดอีกต่อไปมื้อหน้าก็เฮ็ดอีกคือเก่าคำแก้ตัวอันเก่าคำขอโทษอันเก่าขอโทษอยู่เป็นสิบรอบก็ยังเฮ็ดอีกคือเก่าคันคนมันสิเฮ็ดนิสัยคือเก่าคันคนมันสิเปลี่ยนเพราะว่ามันบ่ได้มาจากนิสัยมันมาจากสันดานเปลี่ยนสันดานบ่ได้เลยค่ะคือเก่าเฮ็ดคือเก่าถึงต่อให้เฮาเฮ็ดดีส่ำใดต่อให้เฮาอยากดีกับเขาส่ำใดมันก็บ่มีค่าและเฮาก็บ่มีประโยชน์อีหยังสำหรับเขาถ้าเขาสิ